สุดยอดกราฟิกการ์ดระดับมหาเทพ NVIDIA Tesla NVIDIA Cordo และ AMD Fire Pro เพื่องานออกแบบ 2 มิติและ 3 มิติทุกประเภทงานตัดต่อวิดีโอทุกชนิดงานสร้างแบบจำลองงานเสมือนจริงทุกรูปแบบงานประมวลผลชั้นสูงทุกระดับความซับซ้อนและคอมพิวเตอร์กราฟิกซูเปอร์ไฮเอนด์ระดับ Workstation สมบูรณ์แบบทั้งระบบโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลกสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะฮะกับรายการ Complete Extra ครับซึ่งในวันนี้นะเราก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอกันก่อนซึ่งเรามาดูในส่วนแรกก่อนฮะจะเป็นตัว ASUS Maximus 5 Formula นะฮะ Thunder FX ตัวนี้นะแถมแผ่นรองเมาส์ Devo ด้วยแน่นอนครับเป็นบอร์ดในตระกูล ROG ก็แถมเมาส์แพดไม่แปลกครับในส่วนของด้านหลังก็จะบอกถึงรายละเอียดต่างๆนะฮะตัวนี้ชุดระบายความร้อนใช้ในแบบน้ำได้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยดีกว่าเอาละฮะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของมอเตอร์บอร์ดนะครับก็เรียกได้ว่าถูกใจสำหรับขา OC หรือว่าเกมเมอร์เลยครับรุ่นนี้ก็นิยมในส่วนของ Thunder FX นั่นเองครับผมในการเชื่อมต่อครับผมสำหรับตัวนี้เป็นชิปเซ็ตอะไรครับ Z77 ครับต่อไปก็เป็นส่วนของ ASUS เหมือนกันใช่ครับตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ ASUS OP Media Pro ครับเปลี่ยนทีวีธรรมดาของคุณให้เป็นสมาร์ททีวีได้ซึ่งเชื่อมต่อกับทีวีครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะมันจะมีพวกพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆคล้ายๆ PC คอมพิวเตอร์เลยซึ่งเหมือนกับว่าใครที่มีทีวีรุ่นเก่าๆที่ยังไม่ใช่สมาร์ททีวีแต่ไม่อยากซื้อสมาร์ททีวีใหม่ซื้อตัวนี้ไปแปลงได้นะครับโอเคส่วนสุดท้ายฮะจาก Thermaltake ครับผมเป็น Thermaltake Level 10M ตัวกล่องจะทำออกมาดูหรูเลยตัวนี้เป็นสีขาวนะฮะซึ่งจะมีในส่วนของเกี่ยวกับการระบายความร้อนการเวลาใช้งานใช่ก็คือเวลาการใช้งานเนี่ยเวลามือเราเปียกอะไรเงี้ยก็จะมีในช่องในการให้ลมผ่านแล้วก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนโปรไฟล์3แบบนะฮะ RGB LED ก็คือเปลี่ยนสีใช่แล้วเรามาดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะครับก็จะมีสลักติดอยู่ออกมาแล้วครับ Level 10M นะฮะเมาส์จากทาง Thermaltake ซึ่งมีแรงบันดาลใจนะฮะแล้วก็การดีไซน์ร่วมกับ BMW จะมีทั้งหมด3สีครับจะมีสีขาวแล้วก็สีดำแล้วก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองลักษณะสายเป็นสายผ้าครับก็จะมีปุ่มด้านข้างครับเป็นปุ่มมาโครต่างๆนะฮะ A B C D และมีในส่วนของตัวไขหกเหลี่ยมเพื่อไขการปรับองศาของด้านบนนะฮะได้ด้วยแล้วก็ความสูงของเมาส์และก็โดยรวมถือว่าสวยงามมากๆเลยครับกับ Level 10M นะฮะจาก Thermaltake โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าช่วงแรกของเรานะฮะในช่วงของโชว์ไทม์ครับผมเจอกันช่วงหน้าครับครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโชว์ไทม์ครับวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของ PC Case โดยวันนี้เราได้สินค้ามาจากทางCooler Master ครับผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแนะนำขนาดไซส์ของ PC Case มาตรฐานกันว่ามีกี่ขนาดยังไงบ้างเรียกว่าอะไรบ้างใช่ครับซึ่งในขนาดอันแรกนะฮะก็จะเป็นขนาดเล็กสุดเรียกว่า HTPC นะครับผมก็เหมาะแก่การใช้งานในแบบบ้านๆเล็กๆทั่วไปเอาไว้ดูหนังฟังเพลงใช่และขนาดต่อมาก็จะเป็น Mid Tower นะครับก็ขนาดจะใหญ่หน่อยขึ้นมาหน่อยก็แต่ถ้าอยากเป็น Mid Tower ทั่วไปก็จะมีขนาดเล็กกว่านี้นิดนึงแต่นี่อาจจะดูใหญ่โตไปหน่อยต่อมาจะเป็นส่วนของ Full Tower ครับผมตัวนี้ครับผมก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะและตัวสุดท้ายตัวนี้มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเป็นขนาดไซส์ Ultra Tower ใช่ครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดซึ่ง Master ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของแต่ละขนาดว่ามีอะไรกันบ้างครับก็หลังจากเคลียร์โต๊ะเรียบร้อยเหลือรุ่นเดียวแล้ว HTPC ครับ Elite 120นะครับจาก Cooler Master ครับผมอันนี้เหมาะกับผู้ใช้งานประเภทไหนครับอันนี้เป็นเหมาะการแบบว่าใช้อุปกรณ์ไม่มากครับก็บอร์ดขนาดเล็กใช้ซาวด์การ์ดดิจิตอลอย่างเงี้ยเอาไว้นั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมาะสำหรับบอร์ดมินิ ITX ก็คือเป็นมินิ ITX ครับก็เนี่ยครับจะใส่ได้พอดีนะ
ที่เห็นก็เล็กๆกระทัดรัด เรามาเปิดดูด้านในก่อนไหม เปิดเลย สักหน่อยว่าด้านในมันมีระบบระบายความร้อนยังไงบ้างนะฮะ วิธีการเปิดของตัวนี้จะเปิดลักษณะยกขึ้นนะครับก็จะเปิดจากด้านหลังเหมือนเคสทั่วไปนะก็ปกติเขาจะเลื่อนด้านข้างแต่ว่าตัวนี้จะยกขึ้นออกด้านบนนั่นเอง นี่ฮะ ลักษณะจะเป็นการเหมือนแบบฝาครอบนะครับ นี่ก็เป็นช่องระบายลมต่างๆครับ ระบายความร้อนระบายอากาศนั่นเอง ส่วน power supply นี่ติดได้ทุกรุ่นหรือเปล่าครับ อันนี้ได้ทุกรุ่นครับ ก็คือ power supply มาตรฐาน แต่ว่าใหญ่มากไม่ได้เนาะเพราะว่า อย่าง1,500 วัตต์อะไรนี่ ก็คือเอาง่ายๆคือฮาร์ดแวร์ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นคงไม่ถึง 1,500 วัตต์ ครับก็คือมาตรฐานอ่ะ 500 วัตต์650 วัตต์อะไรอย่างงี้630 วัตต์ก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ประมาณ3ลูกครับ3ลูกด้วยกันแล้วก็ด้านบนก็จะใส่เป็นส่วนของแบ็คเบส DVD ROM ก็ด้านหน้าก็เหมือนสวิตช์ PC ทั่วไปนะครับ ผมก็มีโลโก้นะฮะเรื่องมาสเตอร์แล้วก็มี พอร์ตเชื่อมต่อ พอร์ตต่อ USB เป็น 2.0 ครับ ไมค์และหูฟังนี่ฝั่งนี้เป็น 3.0 นะฮะแล้วก็ปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ปุ่ม power นะครับผมในการระบายลมถ้าดูผ่านๆแล้วก็ คงจะเป็นในส่วนของด้านข้างนะฮะด้านข้างที่จะเป็นตะแกรงแล้วก็ออกด้านบน แต่พัดลมจิ๋วมากครับ พัดลมจิ๋วนะตัวเล็กก็จิดเดียวครับครับตัวต่อมาก็จะเป็นตัวไซส์ขนาด Mid Tower ครับผมตัวนี้คือรุ่น Cooler Master Half XM นั่นเองซึ่ง ใหญ่ ขนาด ขึ้น นี้ก็ใช้สำหรับมาเตอร์บอร์ดระดับมาตรฐาน ระดับมาตร ATX ฐาน เรามาดูฝั่งนี้นี่ครับวิธีการแกะดูก็วัสดุโอเคนะ แข็งแรงทนทาน ครับผมโยนถ้าโยนอ่ะ ก็บุกก็จะไปโยนทำไมนะนี่ฮะก็วิธีการดึงก็จะเป็นสลักดึงนะฮะอย่างที่เห็นไป สำหรับเคส Mid Tower ก็รองรับกับบอร์ดมาตรฐานนะครับหรือว่าบอร์ด ATX นี่ครับก็คือขนาดบอร์ด ATX ครับเดี๋ยวเรามาลองเทียบขนาดกัน นี่ขนาด ATX นี่ครับมาตรฐานสามารถใส่ ATX ได้ด้วย ก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นอีก ใช่ครับก็ มีได้แบบเหมือนกันไหม มีก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ชัดนิดเดียวห่างกันนิดเดียวซึ่ง ก็ถือว่าใส่ได้อยู่แหละครับจริงๆแบ็คกับโนเคยนำเสนอไปแล้วเรื่องขนาดของบอร์ดครับผม นี่ครับ โอ้สบายครับ ยังเหลืออีกนะเนี่ยยังเหลือพื้นที่อยู่อีก XL ไหวไหมถ่ายจากแน่นไปไหนล่ะเฮ้ยเอาตั้งก่อนเอาไปตั้งที่ไหนไปเก็บก่อนครับตัวนี้ก็จะมาในขนาด Full Tower นะครับครับผมในรุ่นของ CM Storm Trooper นั่นเองจะใหญ่กว่า Mid Tower นิดนึงขอมาดูในส่วนด้านในนะฮะหมุนให้กล้องดูด้วยหมุนเคสนะอย่าหมุนตัวนะไม่ตลกนะครับ ผมก็เรามาดูด้านในกันดีกว่าซึ่งด้านในก็แน่นอนฮะไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่ เพราะว่าสปายติดตั้งด้านล่างครับครับผมก็ในส่วนของการระบายความร้อนก็จะดูดลมเข้าด้านหน้าเหมือนกันเหมือนกับตัวอื่นนะฮะแล้วก็มีในส่วนของการเป่าออกด้านหลังรวมถึงการมีดูดเข้าในส่วนนี้ด้วยทีนี้เราดูด้านหน้าว่าเป็นไงบ้างนะก็จะเห็นเป็นตะแกรงหมดเลยมีหลายช่องด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9ข้างหน้าก็จะเป็นการพอร์ตเชื่อมต่อบางส่วนนะจะมี USB 3.0 2.0 2 ช่องแล้วก็ USB 3.0 ในส่วนนี้นะฮะแล้วก็มีในช่องของ eSATA ปุ่ม reset ปุ่ม power แล้วก็เปิดปิดไฟแล้วก็คอนโทรลพัดลมนั่นเองด้านในถ้าเปรียบเทียบกับมัลเตอร์บอร์ดที่ใส่ก็จะเป็นขนาดคือ ATX มาตรฐานก็ใส่ได้แล้วก็ได้ถึง ATX ก็ต่อไปยังเหลือส่วนของพี่เบิ้มของเรากับตัวท็อปโคตรกับ Ultra PC Case นะฮะนะครับตัวนี้ที่บอกแทบจะมิดหัวเอาขึ้นมาตั้งบนโต๊ะคือแบบเฮ้ยอยู่ที่ไหนก็เรียกได้ว่าขนาดก็ใหญ่ที่สุดแล้วแหละของ Cooler Master ใช่ที่เคยเห็นมานะก็ Cosmos 2ครับอย่างที่บอกก็รุ่นนี้เรียกได้ว่าระดับโคตร Extreme ด้านหน้าครับก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อนะฮะแล้วรวมถึงปุ่มเปิดปิดแน่นอนคอนโทรล LED คอนโทรลพัดลมต่างๆนะฮะซึ่งเว็บเราเคยรีวิวไปแล้วฮะสามารถเปิดปิดได้ข้างหน้าก็นี่ฮะสามารถเลื่อนลงได้ข้างล่างจะเป็นตะแกรงนะครับส่วนข้างบนก็จะเป็นแหลกใส่ช่องต่างๆนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเข้ามาดูด้านในดีกว่าครับก็เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญแล้วกันเกิดเปิดยังไงกดลงครับมาไปไหนแล้วโอเค
ก็เปิดออกมาไอตัวฝานี้ดึงออกได้ครับก็ยกออกนะ เอาดิโอ้โห เรามาดูในส่วนของการระบายความร้อนดีกว่า ครับ การระบายความร้อนก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันก็คือดูดลมเข้าจากด้านหน้านะฮะแล้วก็ปล่อยจากด้านบน ใช่ครับ ลงไปถึงออกด้านหลัง แล้วยังมีในส่วนของการดูดลมเข้าจากด้านข้างด้วย ครับ ครับ ซึ่งถามว่าเพื่อนถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้บอร์ดใหญ่สุด ติดตั้งได้ไหมได้อยู่แล้วนะฮะ ได้ครับตัวนี้ได้ทุกไซส์ ใช่ครับ ที่มีเลย ก็คือบอร์ดใหญ่สุดตอนนี้ก็เป็น XL ก็เป็นของ EVGA นะที่ตอนนี้ที่ใหญ่สุดสุดท้ายเดี๋ยวเราเอาแต่ละอันมาเทียบให้ดูกันอีกทีแล้วกัน โอ ได้ เค ครับ จัดการครับเก็บครับ ต้องสรุปกันให้ฟังกันเลยดีกว่าว่าเทสแต่ละขนาดมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างเหมาะกับมอเตอร์บอร์ดในระดับไหน ครับอันแรกของผมตรงนี้ STBC ครับ ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือขนาด Mid Power นี่ก็จะเป็น Full Tower และ Ultra Tower ครับผมก็เรียก การ ได้ ใช้ ว่าง านของมอเตอร์บอร์ดก็เรียงตามที่เราบอกไปแล้ว ใช่ครับซึ่งเรื่องของขนาดมัลติบอร์ดเราก็เคยนำเสนอไปแล้วด้วย ครับผม เรามาสรุปส่วนสุดท้ายดีกว่าว่าความสำคัญในการเลือกซื้อเคสมันมีผลยังไงบ้างครับ มีผลยังไงบ้างถ้าเอาหลักๆนะถ้าตามใจคนก็อาจจะสวยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่จริงหลักๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการระบายความร้อน หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยเราแบบใช้เคสใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบบางคนใช้เคสเล็กแล้วสายไฟนี่พันกันมั่วเลย ไม่มีการจัดเก็บที่ดี ก็ทำให้เครื่องเกิดการร้อน ครับ ซึ่งการจัดสายไฟก็มีส่วนครับก็อย่างเคสพวกใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถจัดสายไฟได้ ซึ่งจะไม่ไปขวางทางลมในการระบายความร้อนนั่นเอง ก็เนี่ยแหละฮะคือทั้งหมดของช่วงโชว์ไทม์ของเรา ครับผม ในวันนี้ ก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับ PC case ขนาดต่างๆไปแล้ว ใช่ ช่วงหน้าพบกับ Extra Tip ครับเรามีอะไรมานำเสนอก็คอยติดตามชมครับ เจอกันช่วงหน้าครับ ครับผม